เฮ้ยแกผู้ชายฉันซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ดีมากแกดูนี่ก่อนลองกล้องโทรศัพท์ฉันก่อนแกดูนี่สิมันถ่ายรูปออกมาฉันเป็นนางฟ้าเลยแกโอ้โหโคตรเจ๋งเลยอะแล้วมันทำมาจากวัสดุอะไรเหรอฉันก็ไม่รู้ฉันรู้อย่างเดียวว่ามันทนดีนะทำตกบ่อยมันก็ยังไม่พังมันทนแรงกระแทกได้กี่นิวตันตกจากที่สูงได้กี่เมตรแกวันฉันก็เซลฟี่อัพลง IG แล้วก็เล่นเกมเครื่องมันไม่ร้อนนะแกไปลองดูสินี่อ๋อเขาคงออกแบบระบบถ่ายเทความร้อนมาอย่างดีแน่เลยแกว่าปะข่าวมาอย่างปลาล่ำปลาเหลือปีดมาหูเจ้าแล้วเขาได้ซิมูเลชันมาหรือเปล่าว่าตรงไหนจะพังแล้วเขาทำมาจากวัสดุอะไรอะโลหะอลูมิเนียมโพลีคาร์บอเนตหรอเขาได้ซิมูเลชันว่าอันไหนพังก่อนอันไหนพังหลังแล้วมือถือใช้ได้กี่ปีอะแล้วน้องครับมาเรียน SolidWorks กับพี่ดีกว่าถามอะไรตอบได้เคลียร์เย่สนใจติดต่อโทรใครมีคำถามไหม